Your region, Rohingyas refugees coming out of Myanmar can be a big problem. มันจะมีความแตกต่างระหว่างตัวคำว่า refugee กับ person in distress refugee ก็อาจจะเป็นคนที่ is in danger. But today there is a problem and I will discuss this further. So I want you as Marine, his own country is against him for his race, color, etc. political affiliation. The second guideline is from, and this is with IMO and United Nations refugee rescue happening every day. Because of so many migrants coming out of Libya, out of other countries. See refugees and people in distress, what is the difference? ชายฝั่งเขาก็จะต้องจัดให้มีบริการเซอร์วิสอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลโดยเชิญหน่วยงานในศรชลเขตหนึ่ง Being accepted for repairs in Hamburg, for example, is enshrined in both tradition in international treaties, but will be coordinated by search and rescue organization when necessary. Cooperate. ซึ่งแต่ว่าเห็นได้ก็ต้องเป็นที่สุดเจ้าท่าต้องใช้มากเลย You have still to rescue them because they are people distressed at sea.ซึ่งแต่ว่าเห็นได้ก็ต้องเป็นที่สุดเจ้าท่าต้องใช้มากเลยกิโลจะใช้ฝั่งแล้วติดกับตะข่ายมาที่นี่แล้วส่งมาที่นี่ก็เป็นวิทยุสื่อสารนะครับวิทยุสื่อสารธรรมดานะครับแล้วก็เป็นแบบเดิมทางเลยผู้เรียนต่อไปนะครับแต่ตอนนี้เราทำเอกสารที่จะว่าที่บริหารซึ่งตอนนี้ทางหน้าที่อยากเรื่องความสง่างามของการปฏิบัติมันไม่ลืมช่างไหนเคยไปที่สุดแต่ติดกับเครื่องบินเนี่ย250 กิโลโดยไปลองกับของเครื่องบินโดนเนี่ยครับเขาเครื่องบินที่ติดก็ลองไปที่ที่รู้จักได้เลยแล้วก็ระบบ BTS หรือโปรแกรมจะใช้ฝั่งให้กับท่าก็จะนำระบบนี้มาใช้ด้วย